บุรุษพยาบาลทั้งสองคนช่วยประคองร่างอับดุลลาลงบนที่นอนเรียบขาวตึงด้วยทีท่าละมุนละม่อมอ่อนโยนแสงไฟนวลกระจ่างห้องส่องจับใบหน้างดงามหากร่วงโรยซูบซีดอับดุลลานอนนิ่งสงบลมหายใจระรวยดูเขาพ่ายผอมลงกว่าเดิมมากมายบารามดึงผ้าแพรลื่นคลุมให้ผู้เป็นสหายถึงระดับช่วงอกแล้วจึงหันมาทางเจ้าหญิงแมริยาน่าและอัยราเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ควรจะทำหวังว่าเขาคงจะดีขึ้นและฟื้นขึ้นมาในไม่ช้าคุณจะไม่พูดให้อัยราสบายใจมากกว่านี้หรือคะว่าอับดุลลาเป็นปกติแล้วหายแล้วไม่มีอะไรต้องกังวลเจ้าหญิงแมริยาน่ารับสั่งกับบารามขณะที่อัยราแล่นไปยืนชิดขอบเตียงแล้วยกมือแตะแก้มเย็นชืดของอับดุลลาด้วยความหวาดหวั่นลืมตาสิคะอับดุลลาลืมตาแล้วบอกกับฉันว่าคุณหายแล้วทำไมถึงเงียบอย่างนี้พูดกับฉันสักคำได้ไหมสงสารอัยราเหลือเกินเลยค่ะบารามเจ้าหญิงแมริยาน่ามีสีพระพักตร์เศร้าส้อยความรักและสงสารฉายชัดในดวงพระเนตรกลมโตจนบารามต้องเพ่งพิษอยู่นานก่อนจะตัดสินใจดึงพระหัตถ์หลบมาอีกมุมหนึ่งของห้องเราช่วยเขาเต็มที่แล้วองค์หญิงแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขายังไม่ฟื้นสิ่งที่เราถกปัญหากันอยู่ในห้องก็คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นยาพิษอะไรกันแน่หากเรารู้ส่วนผสมเราอาจมีทางแก้ไขเร็วขึ้นแม้แต่หมอของรามานซึ่งค้นคว้าทางด้านนี้โดยตรงก็ยังไม่ทราบหรือแล้วเราจะสืบถามเรื่องนี้จากใครล่ะคะคนที่รู้ดีคือเจ้าหญิงฟาติมะยามออกพระนามซุ้มเสียงของบารามผิดแปลกไปเจ้าหญิงแมริยาน่าทรงทอดพระเนตรเห็นใบหน้าที่เคร่งเครียดและดวงตาที่เกรี้ยวกราดเมื่อเขาพูดต่อไปว่ากระหม่อมไม่นึกว่าจะทรงทำได้ถึงเพียงนี้ปกติแล้วเจ้าหญิงทรงอ่อนหวานน่ารักแม้จะทรงดื้อไปสักเล็กน้อยแต่ถึงขั้นเอาชีวิตคนเนี่ยกระหม่อมเป็นทหารแท้ๆยังยากที่จะฆ่าคนก็คุณน่ะเป็นหมอทหารนี่คะรับสั่งปลอบบารามยังไม่ปล่อยมือจากพระหัตถ์แต่ก็ไม่ทรงคิดทักท้วงเพราะความอบอุ่นแห่งสัมผัสมีค่ามากมายยิ่งนักคุณมีแต่ช่วยเหลือคนอื่นองค์หญิงฟาติมาเป็นเจ้าย่อมต้องทรงคิดถึงความปลอดภัยของพระชนกเป็นของธรรมดาทรงพยายามที่จะป้องกันองค์อัสซาลามานเพราะไม่แน่พระทัยว่าหากอับดุลลารู้ความจริงเขาจะทำอย่างไรกับพระองค์ทรงทราบเรื่องนี้ด้วยหรือพะยะค่ะดูเหมือนทุกคนก็จะทราบดีมันเริ่มจากปากต่อปากไม่มีใครรู้ความจริงเพียงแต่เดากันไปเรื่อยๆแต่บัดนี้เกิดเรื่องอับดุลลาขึ้นฉันเริ่มจะเชื่อขึ้นมาบ้างแล้วคุณล่ะรู้อะไรดีกว่าคนอื่นไม่ใช่หรือองค์หญิงกระหม่อมเป็นชาวอัลซาลาค่ะหญิงทราบ
พระเนตรฉายแววเศร้าส้อยคุณเป็นอัลซาลาเหมือนกับที่หญิงเป็นรามานคุณย่อมต้องเข้าข้างอัลซาลาอยู่ดีมองพระเนตรปราดเดียวบารามก็เดาพระทัยได้ทันทีเปล่านะไม่ใช่กระหม่อมจะเข้าข้างคนผิดเมื่อผิดก็ต้องว่าผิดไม่ว่าจะเป็นอัลซาลาหรือรามานเพียงแต่เรื่องบางอย่างกระหม่อมพูดไม่ได้หญิงไม่ได้บังคับหญิงเข้าใจดีเพราะฉะนั้นสิคะหญิงถึงต้องไปเสียทรงดึงพระหัตถ์ให้พ้นการเกาะกุมของเขาแต่บาราไม่ยอมแพ้ทรงจากไปโดยไม่ล่ำลาใครแม้แต่คนเดียวรู้พระองค์แล้วใช่ไหมถึงเสด็จกลับมารับโทษพระปรางเป็นสีแดงจัดพลางรับสั่งอู้อี้ใครจะกล้าก็กระหม่อมไงฝากไว้ก่อนเถอะบารามปล่อยพระหัตถ์เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูเขาทูลว่ากระหม่อมจะไปเปิดประตูเองทรงรอที่นี่มิตราคือคนที่ก้าวเข้ามาในห้องหล่อนยิ้มให้บารามอย่างสุภาพแล้วเดินตรงมาหาเจ้าหญิงแมริยาน่าทันทีมีเรื่องอะไรหรือมิตราทำไมไม่เฝ้าอยู่ข้างนอกล่ะไม่เป็นไรหรอกองค์หญิงโรงพยาบาลนี้อยู่ในเขตเช่านอกอานัตของอัลซาลาเมื่ออับดุลลาไม่สบายเขาไม่ใช่คนของอัลซาลาอับดุลลาถือ2สัญชาติไทยและอเมริกันกระหม่อมจึงขอร้องให้สถานทูตส่งคนมาคุ้มครองคนของเขาทรงวางพระทัยเถอะว่าคนที่จะเข้ามาได้ต้องได้รับการตรวจสอบเป็นอย่างดีบารามพูดขึ้นมิตรากล่าวเสริมจริงเพคะเมื่ออยู่ในเขตเช่าของพวกตะวันตกหล่อนเองก็ไม่ต้องคลุมหน้าหรือทำตัวลึกลับเหมือนเดิมอีกต่อไปหม่อมฉันจะมาทูลว่าอับบาสกับเทหรานพาใครก็ไม่ทราบมาเฝ้าองค์หญิงจะโปรดให้นำเข้ามาข้างในไหมเพคะฮะใครเสียงรับสั่งห้วนจัดแล้ว2 คนนั้นล่ะทิ้งหน้าที่มาได้อย่างไรพวกเขาต้องเฝ้าเจ้าหญิงฟาติมะจนกว่าอับดุลลาจะหายและไปพ้นจากอัลซาลาแล้วไม่ใช่หรือเพคะทั้ง2 คนยังทำหน้าที่อยู่เพราะองค์หญิงฟาติมะเสด็จมาด้วยกันทรงปรารถนาจะรับสั่งกับองค์หญิงและคุณอัยยราเหลียวมามองเมื่อได้ยินเสียงเอ่ยชื่อใครมาเพคะองค์หญิงเจ้าหญิงฟาติมะเจ้าหญิงแมริยาน่ารับสั่งเรียบอับบาสและเทหรานคุมพระองค์มาที่นี่เพราะมีรับสั่งอยากทรงพบพวกเราหน้าตาอัยราบอกแววหมางเมินหล่อนเหลือบดูชายหนุ่มผู้เป็นที่รักพลางยืดตัวตรงเพื่ออะไรเรามีอะไรจะต้องพูดกันอีกอัยราใจเย็นสักนิดบารามพูดอย่างเตือนสติแล้วก็อย่าเพิ่งวู่วามไปองค์หญิงฟาติมะเสด็จมาถึงนี่คงต้องทรงมีจุดประสงค์ถ้าเราฉลาดพอเราต้องฟังว่าทรงต้องการอะไรกันแน่ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นผลดีแก่ฝ่ายเราก็ได้เจ้าหญิงแมริยาน่าเหลือบพระเนตรดูบารามทันทีดวงพระพักตร์ซ่านด้วยแววปราโมทย์เขาเอ่ยคำว่าฝ่ายเราหมายความว่าเขายินดียืนในทิศทางตรงกันข้ามกับเจ้าหญิงฟาติมาแน่แล้วก็ได้อัยรา
รับคำสั้นๆโน้มตัวลงจุมพิษแก้มอับดุลลาแผ่วเบาพลางกระซิบข้างหูราวกับเขานิ่งฟังอยู่กระนั้นไอจะไปข้างนอกสักครู่กลับมาคุณต้องตื่นนะคะอับดุลมิตราเจ้าหญิงมาริอาน่ารับสั่งคอยเฝ้าอับดุลลาให้ดีถ้ามีอะไรด่วนเรียกหมอทันทีแล้วตามไปบอกเราด้วยนะเพคะองค์หญิงแล้วองค์หญิงฟาติมาประทับในห้องรับรองพิเศษทูลเชิญเสด็จในห้องนั้นเจ้าหญิงมาริอาน่าทรงพยักพระพักตร์ทรงจูงมืออัยราทรงทำท่าเป็นผู้ปกป้องราวกับแมรี่ทำหน้าที่ของหล่อนไม่ผิดอัยราเจ้าหญิงฟาติมะทรงผุดลุกขึ้นจากที่ประทับเมื่ออัยราก้าวเข้าไปในห้องทำให้อับบาสและเทหรานที่ยืนคุมเชิงอยู่เบื้องพระปรึสดางพลอยขยับตัวไปด้วยแต่เจ้าหญิงฟาติมะไม่ทรงกล้าย่างพระบาทเข้ามาหาเมื่อทอดพระเนตรเห็นแววตาเยือกเย็นของอีกฝ่ายหนึ่งสิ่งที่ทรงกระทำคือเบี่ยงพระองค์ให้อัยรามองเห็นสตรีอีกผู้หนึ่งที่นั่งเงียบอยู่บนเก้าอี้พลางรับสั่งว่าเห็นไหมฉันพาใครมาด้วยสตรีวัยกลางคนผู้นั้นลุกขึ้นยืนช้าๆและอัยราก็ถึงแก่นิ่งขึงตะลึงตะไลไปในบัดนั้นแม่หล่อนทำปากขมุบขมิบน้ำตาซ่านเต็มขอบตาแม่จริงๆหรือคะอัยราแม่จริงๆลูกนางเดือนเสียงสั่นปากสั่นอาแขนรับร่างแบบบางที่โถมเข้ามาด้วยความคิดถึงเต็มหัวใจแม่จ๋าไอมีความทุกข์เหลือเกินหล่อนสะอื้นหักกอดแม่แนบแน่นราวกับนางเดือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่หล่อนสามารถยึดถือได้ในขณะนี้เจ้าหญิงฟาติมะทรงก้มพระพักตร์ต่ำโดยความอาดูลในพระทัยโดยเฉพาะเมื่อทรงเห็นเจ้าหญิงมาริอาน่าเสด็จเข้ามาในห้องพร้อมด้วยบารามอับดุลลาเป็นอย่างไรบ้างลูกนางเดือนกระซิบถามคำถามนั้นราวกับแส้หวดลงกลางหัวใจอัยราเงยหน้าที่เปรอะเปื้อนน้ำตามองพระพักตร์เจ้าหญิงฟาติมะด้วยสายตากล่าวโทษยังไม่ฟื้นแม่จะเป็นหรือตายก็ไม่รู้เขาเป็นอย่างนี้เพราะองค์หญิงไม่ใช่ใครอื่นอัยราอย่าพูดอย่างนั้นสิอย่าหมิ่นประมาทองค์หญิงแม่จ๋าแต่มันจริงนี่จ๊ะแม่จ๋าองค์หญิงวางยาฆ่าอับดุลลาอย่างพระทัยร้ายที่สุดไอไม่นึกเลยว่าองค์หญิงจะทำกับไอได้หยุดเดี๋ยวนี้อัยรานางเดือนผลักลูกสายออกห่างในทันทีทันใดอย่าบังอาจว่าองค์หญิงต่อหน้าแม่ราชวงศ์อัลซาลามีพระคุณใหญ่หลวงคนไทยเราถือบุญคุณเป็นสิ่งสำคัญเราเป็นตัวเป็นตนมาได้เพราะใครกันลืมเสียแล้วหรืออัยราเซทลาออกไปตามแรงผลักอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวหล่อนเกือบหกล้มหากบารามรับร่างไว้ได้ทันควันหญิงสาวตกตะลึงมองหน้ามารดาด้วยความน้อยใจเป็นอย่างยิ่งเสียงพูดสั่นระริกแม่เห็นทุกอย่างแม่ได้ยินทุกอย่างแต่แม่ก็ยังเข้าข้างองค์หญิงอยู่ดี
เข้าข้างเหมือนที่เคยเข้าข้างมาแล้วตั้งแต่ไอยังเล็กกระทั่งโตป่านนี้แม่ไม่เคยรักไอเลยไม่เคยแม่ทำเหมือนไอไม่ใช่ลูกแม่ไอยรานางเดือนผวาตามหากไอยราเบี่ยงตัวหนีในตามีแววชอกช้ำเหลือเกินแม่สั่งสอนไอเรื่องไม่ให้ลืมบุญคุณไอก็ทำตามที่แม่สอนหลายสิ่งหลายอย่างไอปกป้ององค์หญิงมาตลอดไม่เคยทำให้ทรงด่างพร้อยไม่เคยอวดอ้างบุญคุณแม้แต่ครั้งเดียวมาครั้งนี้ไอเพียงแค่ขอร้องครั้งแรกและครั้งสุดท้ายองค์หญิงก็ให้ไอไม่ได้แล้วแม่ยังจะมาว่าไออีกบ่อน้ำตาพังทลายใบหน้าไอยราชุ่มโชกไปด้วยน้ำตาเปรอะเปื้อนอ้อมอกของบารามแม้จะมั่นคงแข็งแรงแต่ก็ไม่อ่อนโยนอบอุ่นเท่ากับอับดุลลาที่ไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีโอกาสได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันหรือไม่ใจเย็นๆจ้าไอยราเสียงรับสั่งของเจ้าหญิงแมริอาน่าดังแผ่วๆหากไอยราหูอื้อเสียแล้วหล่อนยกมือปาดน้ำตาขณะพูดต่อดีแล้วที่ไอมีโอกาสได้พบแม่ตอนนี้ไอจะได้ถือโอกาสกราบลาแม่เสียเลยไอจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้วอับดุลลาเคยบอกไอว่าเสร็จเรื่องนี้แล้วเราจะไปหาแม่ด้วยกันเขาให้ไอชวนแม่ไปอยู่กับเราแต่เวลานี้ไอรู้แล้วว่าแม่ไม่อยากไปไหนทั้งสิ้นแม่จะอยู่และตายที่อัลซาลาเพื่อองค์หญิงเพื่อบุญคุณที่ลบล้างกันไม่หมดในชาตินี้ไออักตันยูไอขอชดใช้แม่ชาติหน้าก็แล้วกันไอยรานางเดือนสะอื้นหักหากเสียงเรียกคราวนี้เป็นเสียงรับสั่งของเจ้าหญิงฟาติมะไอยราฉันรู้ว่าเธอโกรธและเกลียดฉันมากแต่เธอรู้ไหมว่าที่แม่เดือนไม่ยอมไปกับเธอเพราะอะไรเสด็จแม่ของฉันกำลังจะสิ้นพระชนม์หมอให้เวลาไม่เกิน3 วันเสด็จพ่อสั่งแม่เดือนมาตามฉันกลับทรายนายเพื่อดูพระทัยเสด็จแม่เป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นเองถ้อยรับสั่งทำให้ไอยราค่อยสงบลงบ้างดวงพระพักตร์องค์หญิงฟาติมะบอกความรันทดในพระทัยไม่น้อยไปกว่าไอยรามิหนำซ้ำท่อนแขนของบารามที่เกาะกุมหล่อนไว้แข็งแกร่งเหมือนหนึ่งว่าเขาเองก็รับรู้ความเศร้าโศกขององค์หญิงฟาติมะเช่นกันหากแต่ไม่ยอมปริปากเท่านั้นอย่าโกรธแม่เดือนเลยไอยราฉันตั้งหากที่เป็นคนผิดคนเลวไม่สมควรที่เธอและใครๆแววพระเนตรที่อ้างว้างทอดศพตาบารามด้วยความอาลัยก่อนรับสั่งต่อไปว่าจะยกโทษให้เวลานี้ฉันรู้แล้วว่าความรู้สึกยามที่เราต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักจะเป็นอย่างไรเสด็จพ่อของฉันจะทรงสูญเสียพระชายาที่รักนักหนาฉันกำลังจะสูญเสียมารดาบังเกิดเกล้าและอับดุลลากำลังจะจากไปบางทีเวลานี้เขาอาจไม่มีลมหายใจแล้วก็ได้นับว่าพวกเราต่างได้รับความเศร้าโศกไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันสมพระทัยแล้วนี่เพคะไม่จริงเลยไอยราเจ้าหญิงฟาติมะทรงค้านพระโอษฐ์สั่น
พลางเสด็จเข้ามาใกล้ไอยราพึงสังเกตเห็นว่าในพระหัตถ์ที่ทรงยื่นออกมาข้างหนึ่งมีขวดแก้วรูปกลมคอยาวสีทับทิมอยู่ขวดหนึ่งนอกจากฉันจะมาที่นี่เพื่อขอให้เธอยกโทษแก่ฉันแล้วฉันยังนำยาถอนพิษมาให้อับดุลลาด้วยฉันรู้ว่าคนอย่างเบนจิเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยชีวิตอับดุลลายาขวดนี้จะช่วยกำจัดพิษที่ตกค้างในตัวคนไข้ให้หายวันหายคืนเพราะตัวยาสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณค่าวิเศษสุดไอยรารับไปสิจ๊ะมีประโยชน์อะไรที่ประทานยาให้ตอนนี้องค์หญิงประทานความตายให้เขาแล้วโดยไม่ทรงยอมฟังคำขอร้องของหม่อมฉันจะเชื่อได้อย่างไรว่าจะทรงมีน้ำพระทัยช่วยเหลือจริงจังเพคะไอยราตอบอย่างหมางเมินเจ้าหญิงฟาติมะจึงหันพระพักไปทางบารามและเจ้าหญิงแมริยาน่าช่วยพูดช่วยรับสั่งให้ไอยราเข้าใจทีเถอะหนนี้ฉันมาด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงขอให้ฉันได้มีโอกาสล้างมลทินให้ตัวเองสักครั้งไม่เช่นนั้นชีวิตฉันจะไม่มีความสุขตลอดไปบารามในฐานะเพื่อนเก่าเธอช่วยฉันสักครั้งได้ไหมบารามกลืนน้ำลายด้วยความยากเย็นความรู้สึกทั้งรักทั้งผิดหวังต่อสู้กันในหัวใจเจ้าหญิงฟาติมะทรงมีน้ำพระทัยเยือกเย็นและเด็ดเดี่ยวอย่างชายชาตรีคนหนึ่งเมื่อทรงคิดทำการใดก็จะทรงมุ่งมั่นโดยไม่คำนึงถึงความถูกผิดทรงวางหน้าที่ก่อนหัวใจเสมอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกระท่อมน้อยของเขาถูกตัดรอนอย่างไม่เหลือเยื่อใยเมื่อองค์หญิงฟาติมะรับสั่งว่าทรงเลือกที่จะรับมั่นเจ้าชายมิชาลแห่งรามานองค์หญิงฟาติมะทรงมีน้ำพระทัยกับเขาแค่ความเป็นเพื่อนเก่าเท่านั้นบารามแม้แต่คุณก็ยังไม่เชื่อฉันอย่างนั้นหรือไอฮิราเขาจะฟังคุณคนเดียวเท่านั้นเวลานี้กระหม่อมไม่ต้องการตัดสินใจผิดอีกบารามประชดคราวก่อนเป็นเรื่องของกระหม่อมเองมันก็ยังพอทนแต่นี่ถ้าพลาดไอยราจะไม่ยอมมองหน้ากระหม่อมไปจนตลอดชีวิตแต่หม่อมฉันเชื่อองค์หญิงเจ้าหญิงแมริยาน่าตรัสขึ้นบ้างด้วยพระพักตร์เคร่งขรึมเต็มไปด้วยการไตร่ตรองรอบคอบทำให้ทุกคนตีหน้าประหลาดใจไอยรารับขวดยาไว้เถอะเพราะเราไม่มีทางสูญเสียมากไปกว่านี้แล้วในเมื่ออับดุลลายังไม่ฟื้นฉะนั้นเขาก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้วหากยาขวดนี้ช่วยเขาได้ก็เท่ากับว่าองค์หญิงฟาติมะได้ทรงล้างบาปอย่างสมบูรณ์แม่อีกคนที่ขอสนับสนุนรับสั่งองค์หญิงฟาติมะนางเดือนก้าวเข้ามาพูดบ้างแม้นางจะมีความรักไอยราผู้เป็นเลือดในอกอย่างท่วมท้นแต่ความห่วงใยรักใคร่เจ้าหญิงฟาติมะผู้ทรงเจริญเติบโตด้วยน้ำนมจากอกก็มิได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนางดึงขวดจากพระหัตถ์แล้ววางลงในมือไอยราแม่น่ะเป็นแม่ของลูกไอยราไม่เชื่อใครในโลกนี้ก็ได้แต่ต้องเชื่อแม่นะเพราะแม่จะไม่มีวันคิดร้ายต่อลูกของตัวเองเด็ดขาดไปเถอะลูกไปช่วยอับดุลลาเพราะแม่เองก็ต้องนำเสด็จองค์หญิงกลับทรายนายเหมือนกันไอยราก้มหน้ามองขวดใบน้อยก่อนจะถามมารดาอย่างไม่เข้าใจทำไมแม่ไม่ไปกับไอยราถ้าแม่ยังรักลูกคนนี้อยู่
อัยราพระองค์หญิงไม่มีใครในตอนนั้นหากไม่ใช่พระองค์หญิงไม่มีคนดูแลแม่ก็คงไม่ได้เป็นแม่นมและอัยราของแม่ก็คงไม่ได้มีโอกาสอย่างเช่นวันนี้เหมือนกันอัยราไปก่อนเถอะลูกอย่าเสียเวลาวันหนึ่งเมื่อทุกอย่างดีขึ้นแม่จะตามไปพบอัยราเองอัยรามองหน้ามารดาอย่างเศร้าส้อยพลางเอ่ยว่าแม่สัญญานะคะนางเดือนพยักหน้าทั้งน้ำตาเมื่ออัยราโผล่เข้ามากอดแน่นไอรักแม่ค่ะแม่ก็รักลูกรักเท่าชีวิตของแม่ทีเดียวไปกันเถอะอัยราเจ้าหญิงแมริอาน่าทรงกระซิบเตือนเราเสียเวลามากแล้วนะจ๊ะหญิงสาวกลืนก้อนสะอื้นก่อนพลาจากอกมารดานางเดือนปล่อยมือที่ลูบศีรษะบุตรสาวให้ตกลงข้างกายใจคอหายวับหากยังฝืนยิ้มทั้งน้ำตาไปเถอะลูกไม่มีใครอีกแล้วที่จะรักและเข้าใจลูกเท่ากับแม่ความรักของแม่บริสุทธิ์สะอาดปราศจากการเห็นแก่ตัวไม่ว่าจะเป็นยามหลับหรือตื่นแม่อัยราพึมพำคว้ามือแม่มาจูบแรงๆอีกทีหนึ่งก่อนหมุนตัวกลับก้าวเดินจากไปไม่เหลียวหลัง